ถ้าตอบตามตรงก็คือตอนเริ่มแรกภาคแรกนารูโตะจะไม่ค่อยชอบเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะไปในทางฟิลเลอร์แล้วก็ไร้สาระแต่ว่าจริงๆในฟิลเลอร์มันก็มีจุดที่มัน develop มาทำให้แบบตอนหลังๆมันคลี่คลายในจุดที่ฟิลเลอร์ทิ้งเอาไว้จุดหนึ่งที่ชอบในนารูโตะคือตัวละครทุกตัวมันมีการเติบโตและคอยเล่นกับประวัติแต่ละตัวละครติดตามมาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กๆแล้วก็ได้เห็นนารูโตะเป็นตัวเอกของเรื่องเนี่ยได้เติบโตมาพร้อมๆกับผมได้เห็นคนคนหนึ่งที่ไล่ตามความฝันอยากจะเป็นที่ยอมรับของคนในหมู่บ้านอยากเป็นหัวหน้าหมู่บ้านหรือคือโฮคังเงะแล้วก็ได้เห็นเขาประสบความสำเร็จก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีสำหรับผมอาจจะในฐานะคนที่เติบโตมาด้วยกันเป็นเพื่อนคนหนึ่งตอนแรกผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นมันเหมือนโชเน็นมังงะก็คือเปิดตัวมาเนี่ยเอื่อยๆอยู่ตอนแรกๆแต่พอมาถึงช่วงอาร์คแรกๆก็คือช่วงของซาบุสะตอนนี้ชอบคือเรื่องของการเขียนถึงอารมณ์ของผู้เขียนกับในเรื่องทั้งตอนของซาบุสะแล้วก็อีกทีของความพีคเลยคือตอนที่เอติจิจากับซาสึเกะตอนนั้นก็คือสื่อถึงอารมณ์ที่แบบพี่ชายที่ดีมากๆเป็นความรู้สึกที่แบบถ้าคนมีพี่ชายจะเก็ตผมมั่นใจว่านารูโตะนินจาจอมคาถาหรือนินจาจอมคาถาโอโหเฮเป็นเรื่องในใจของใครหลายๆคนด้วยความที่มันเป็นเรื่องราวของอันเดอร์ด็อกที่พยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นแม้ว่าจะต้องเจอกับปัญหาต่างๆมากมายรุมเร้านารูโตะเป็นเสมือนตัวแทนแห่งความพยายามสู่ความสำเร็จพร้อมทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่ได้ติดตามชีวิตของชายคนนี้ตัวผมเองก็เช่นกันสำหรับผมนารูโตะเป็นมังงะเรื่องที่2ที่ผมได้เริ่มอ่านอย่างจริงจังทำให้ผมรู้สึกผูกพันกับเรื่องนี้มากกว่าวันพีซอีกถ้าเทียบกันแล้วสำหรับมังงะและอนิเมะเรื่องนารูโตะนั้นมีปรัชญามากมายที่แอบซุกซ่อนไว้ภายในแต่ที่ผมรู้สึกว่าสำคัญที่สุดก็คงไม่พ้นปรัชญาเรื่องการหยุดวงจรแห่งความเจ็บปวดและปรัชญาแห่งการต่อสู้ฝืนชะตากรรมของตนความสนุกครับเรียนมอบในแน่ๆก็คือเป็นวัยเด็กนะเพราะผมมองว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยเด็กก็คือคุณน่าจะเคยสัมผัสกับอารมณ์ที่ว่าตื่นมา8 โมงเช้าหรือว่า7 โมงเช้าเพื่อมารอดูโมเดิร์นไนน์โดเรมอนนักสืบจิ๋วคนนั้นอะไรก็ว่าไปแต่อย่างของผมเนี่ยมีนารูโตะกัดเบลโปเกมอนสเปเชียลพวกนี้แหละพอมีภาค2อะไรเงี้ยที่พอโตมาแล้วเราได้มาเจอมันอีกรอบมันก็นอสตัลเจียกลับมาผมว่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะที่มันมอบให้เราทอกโนจัตสึครับผมแม้ว่าจะในเหตุการณ์ไหนๆก็คือจะทำให้เราใช้คำพูดหรือใช้ไหวพริบของเราในการเอาตัวรอดโดยที่เราไม่ต้องใช้กำลังหรือใช้พลังงานของเราเยอะมากกว่าที่ควรจะเป็นครับแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครการเก็บเพื่อนพ้องเก็บพวกพ้องเอาไว้ให้อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดและคอยดูแลเพื่อนพ้องเหมือนเป็นตัวเราเองอีกคนหนึ่งนี่โลกนินจาหรือโลกเวทมนต์ครับเนี่ยในมุมมองผมก็คือโลกนินจาเนี่ยมันมีทั้งขาวเทาและดำแล้วกันที่ขาวก็คือมีแหละไอ้พลังมิตรภาพเนี่ยที่เห็นในโชเน็นจัมป์แทบทุกเรื่องเลยส่วนเทาๆเนี่ยลองนึกภาพแบบพวกสงครามอะไรเนี่ยของมันซึ่งทุกคนเนี่ยต้องการมีชีวิตรอดทุกคนก็คือทำสงครามกันส่วนไปที่เรื่องดำๆเนี่ยมีแน่ๆแสงอุตสาบางคนเนี่ยก็คือไม่ได้มีเป้าหมายที่แบบเป็นอุดมการณ์หรือว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนขนาดนั้นเช่นดาราที่แบบสนองในตัวเองเพื่อศิลปะของตัวเองซึ่งการทำงานเพื่อศิลปะมันดีนะแต่สุดท้ายคือวิธีการที่เขาทำเนี่ยก็คือไปเดือดร้อนชาวบ้านเขาได้แหละดังนั้นในโลกนี้เนี่ยถ้าคุณอ่านเบื้องหลังของเบื้องหลังไม่ออกเนี่ยก็คือไปนอนกับกองล่างมะม่วงนะครับผมคิดว่าโลกนินจาก็เหมือนโลกใบเป็นหนึ่งธรรมดาที่มีความบิดเบี้ยวอยู่ภายในโลกนั้นก็จะเป็นความเกลียดชังความรักเหมือนคล้ายๆโลกความจริงเลยครับในโลกของนินจานั้นทุกๆอย่างมันโหดร้ายสงครามเป็นเสมือนส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนยิ่งในช่วงยุคก่อนมหาสงครามโลกนินจาครั้งที่1ความตายเกิดขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนว่ากันว่าอายุขัยของประชากรในยุคนั้นอยู่ที่30 ปีโดยนินจาได้กลายเป็นเครื่องมือให้ประเทศต่างๆนำไปห้ามหันกันไม่ว่าจะด้วยเรื่องทรัพยากรอำนาจหรือว่าโอกาสต่างๆยิ่งถ้าใครมีความจงรักภักดีและมีฝีมือที่เก่งกาจมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นที่ต้องการของประเทศต่างๆมากขึ้นเท่านั้นอายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขไม่ว่าใครก็ตามที่สามารถหยิบจับอาวุธและควบคุมจักระเป็นต่อให้อายุยังน้อยแค่ไหนคนนั้นก็ถือว่าสามารถเป็นนินจาได้และชื่อตระกูลเป็นเสมือนคำต้องห้ามเพราะมันอาจทำให้นินจาแต่ละคนเป็นเป้าโจมตีของนินจากลุ่มอื่นได้ท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดของสงครามตระกูลนินจา2ตระกูลใหญ่คือตระกูลเซนจูและตระกูลอุจิฮะมักถูกว่าจ้างในฐานะ2ตระกูลนินจาที่แข็งแกร่งที่สุดว่ากันว่าถ้าประเทศไหนว่าจ้างตระกูลเซนจูประเทศคู่แข่งมักจะจ้างตระกูลอุจิฮะเสมอทำให้เกิดเป็นความเครียดแค้นระหว่าง2ตระกูลแต่ความขัดแย้งนี้ก็ได้จบลงเมื่อเซนจูฮาชิรามะและอุจิฮะมาดาระตัดสินใจที่จะยุติความแค้นและร่วมกันก่อตั้งหมู่บ้านนินจาหมู่บ้านนินจานั้นชื่อว่าโคโนฮะที่แห่งนี้เป็นทั้งบ้านที่ฝุ่มฟักและเป็นแหล่งกำเนิดความไม่เท่าเทียมทั้งหลายในชีวิตของนารูโตะด้วยความที่ต้องเติบโตอย่างยากลำบากทั้งเรื่องการเงินที่ขัดสนสภาพการเป็นอยู่ที่สกปรกและการกลั่นแกล้งอันรุนแรงของคนภายในหมู่บ้านนารูโตะต้องเติบโตอย่างโดดเดี่ยวมีคนเพียงหยิบมือเท่านั้นที่ตัดสินใจเข้ามาภายในชีวิตของเขาและปฏิบัติกับเขาเหมือนเด็กคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นครูอิรุกะที่เลือกจะดูแลนารูโตะเหมือนกับนักเรียนของเขาทุกคนหรือชิกามารุและโจจิที่เลือกจะเล่นกับนารูโตะในฐานะเพื่อนโดยที่ไม่แคร์สายตาของคนภายนอกแต่ถึงแม้ว่านา
รูโตะจะพบเจอกับความลำบากมากมายในวัยเยาว์เขาก็พร้อมที่จะสู้กลับถ้าชาติกำเนิดทำให้เส้นทางนินจาเต็มไปด้วยขวากหนามแล้วก็เขาก็ต้องพยายามมากขึ้นไปอีกหลายเท่าเพื่อทำลายหนามเหล่านั้นถ้าแต่ละคนมีความฝันที่ยิ่งใหญ่เขาก็ต้องมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเพื่อให้เป็นที่ยอมรับอย่างสมภาคภูมิถ้าชะตากรรมทำให้ชีวิตของเขาทั้งชีวิตต้องพบเจอแต่ความเจ็บปวดเขาก็พร้อมที่จะกัดฟันฝืนชะตากรรมเพื่อได้มาซึ่งความสุขเล็กๆในชีวิตการกระทำของนารูโตะนั้นเปรียบเสมือนการเข็นหินขึ้นภูเขาของซิซิฟัสราชากรีกผู้ท้าทายพระเจ้าซิซิฟัสต้องเข็นหินขึ้นไปและทุกครั้งที่หินใกล้จะถึงยอดเขาหินก้อนนั้นก็จะร่วงหล่นมาทับร่างกายเขาและทำให้เขานั้นต้องเข็นหินขึ้นไปใหม่ถ้าซิซิฟัสรู้ว่าทุกครั้งที่ตนเข็นหินขึ้นไปยังไงหินก้อนนั้นก็จะหล่นลงมาอยู่ดีงั้นทำไมเขายังเลือกที่จะเข็นขึ้นไปอยู่ล่ะสู้อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรจะดีกว่าหรือเปล่าการกระทำของซิซิฟัสเปรียบดังการกล่าวของนักปรัชญายุคใหม่อัลเบิร์ต คามูผู้นำเสนอปรัชญาเรื่อง absurdism absurdism นั้นเป็นปรัชญาที่ต่อยอดมาจาก existentialism ซึ่งเป็นปรัชญาที่ถามหาถึงความหมายของชีวิตเราเกิดมาทำไมและเพื่ออะไรจุดยืนของเราอยู่ที่ไหนถ้าเราเกิดมาแล้วชีวิตต้องเต็มไปด้วยความทุกข์งั้นเราจะสู้ทนลำบากไปทำไมการหาคำตอบหรือความหมายของชีวิตนี้ไม่ว่าจะมาจากศาสนาหรือว่าความสำเร็จของชีวิตมันก็ไม่ต่างอะไรกับการพยายามยัดความหมายไปให้โลกที่ไม่มีเหตุผลงั้นอะไรคือทางออกที่แท้จริงที่คามูยอมรับล่ะอย่างแรกก็คือการฆ่าตัวตายในเมื่อโลกนี้ไม่ได้ให้อะไรกับคุณงั้นคุณจะอยู่ไปให้มันทำร้ายทำไมแต่คำตอบนี้เป็นทางออกที่เหมือนกับการยอมแพ้ต่อชีวิตเพราะโลกนี้มันโหดร้ายคุณจึงเลือกที่จะยอมรับความโหดร้ายนั้นโดยที่ไม่คิดจะสู้กลับเลยหรืออย่างที่2คือพึ่งศาสนาเนื่องจากศาสนามีคำตอบสำหรับทุกคนเสมอแม้กระทั่งเรื่องโลกหลังความตายหรือการกำเนิดของชีวิตแต่คำตอบหรือความหมายที่บอกไว้นั้นเป็นความจริงแน่ๆเหรอเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลังความตายจะมีอะไรอยู่และที่สำคัญที่สุดเหตุผลที่ศาสนาให้มาก็มีหลายเรื่องที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงที่พวกเราค้นพบอีกทำให้คามูได้คิดหาทางออกที่3ที่เหมาะจะเป็นคำตอบต่อโลกอันไร้เหตุผลนี้ซึ่งคำตอบนั้นคือ absurdism ครับ absurdism ยอมรับในโลกที่ไร้เหตุผลนี้แทนที่จะหาคำตอบหรือหาความหมายต่างๆที่ทำให้ใช้ชีวิตต่อได้ปรัชญานี้ส่งเสริมความคิดว่าพวกเราควรใช้ชีวิตที่ขัดกับความไร้เหตุผลไปเลยเหมือนดังเช่นถ้าพระเจ้าทำให้ชีวิตเราต้องเป็นทุกข์การแก้แค้นที่หอมหวานที่สุดคือการที่เรามีความสุขในโลกที่รังเกียจเราคามูได้กล่าวไว้ว่าการที่ซิซิฟัสยังคงเข็นหินขึ้นเขาไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเขามองมันเป็นการลงโทษแต่เขามองว่ามันเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าถ้าในวันหนึ่งเขาสามารถนำหินก้อนนี้ขึ้นไปถึงภูเขาด้านบนได้เหล่าเทพเจ้าจะมองเขายังไงแม้ว่าทุกวันเขาจะทำพลาดหินที่เข็นขึ้นจะร่วงลงมาอีกครั้งแต่ในวันนั้นเขาสามารถเข็นหินขึ้นไปได้มากกว่าเมื่อวานสิ่งนี้ก็นับว่าเป็นพัฒนาการที่สมควรแก่การกล่าวถึงมากกว่าความพ่ายแพ้จริงหรือไม่การไม่ยอมแพ้ต่อชะตากรรมเป็นเสมือนแก่นหลักของนารูโตะเพราะนารูโตะพยายามเขาถึงสามารถเดินทางไปถึงฝันของตนได้และเพราะนารูโตะเลือกที่จะเจรจากับนางาโตะแทนที่จะฆ่าทิ้งเขาถึงสามารถหยุดการก่อการร้ายครั้งใหญ่ของแสงอุตสาได้และกลายเป็นวีรบุรุษของโคโนฮะใช่หรือไม่นอกจากการต่อสู้ของโลกนินจาสิ่งที่เป็นเสมือนแก่นหลักอีกอย่างของเรื่องนารูโตะคือความรักไม่ว่าจะเป็นความรักที่พ่อแม่มีต่อลูกความรักระหว่างพวกพ้องนินจาหรือปัญหาที่เกิดจากการขาดความรักและยังรวมไปถึงความเลวร้ายที่เกิดจากความรักอีกด้วยเพราะรักคารุระจึงยังปกป้องลูกชายของตนแม้ว่าตนเองจะตายไปแล้วก็ตามเพราะรักเขี้ยวสีขาวแห่งโคโนฮะถึงเลือกที่จะช่วยพวกพ้องแทนที่จะทำภารกิจต่อให้สำเร็จเพราะรักโอบิโตะจึงเลือกที่จะหยุดความเศร้าและการสูญเสียต่างๆโดยไม่สนว่าจะต้องทำด้วยวิธีใดก็ตามไม่ว่าจะมองไปทางไหนความรักก็เป็นส่วนประกอบในสิ่งต่างๆทั้งนั้นทั้งในปัญหาที่ฝังรากลึกมาอย่างยาวนานหรือว่าในคำตอบของการแก้ไขไอ้ปัญหานั้นๆหลังผ่านความเหงาและโดดเดี่ยวในวัยเยาว์นารูโตะก็เติบโตมากขึ้นเรียนวิชานินจาได้แข็งแกร่งขึ้นมีพวกพ้องเพิ่มขึ้นและมีคนที่ห่วงใยเขามากขึ้นในขณะเดียวกันเขาก็ได้เรียนรู้ถึงความโหดร้ายของโลกนินจามากขึ้นนินจาเป็นแค่หมากตัวหนึ่งในความขัดแย้งของคนใหญ่คนโตสงครามที่เกิดขึ้นมากมายหลายครั้งก็เกิดขึ้นจากความขัดแย้งของคนเพียง2 คนแล้วทำไมคนนับพันถึงต้องมารับเคราะห์กรรมนี้ด้วยสถานะความเป็นอยู่ของเรานินจาทำให้นินจาไม่สามารถแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาได้คุณค่าของนินจาเหลืออยู่เพียงแค่ความสามารถและความภักดีนินจาต้องเห็นแก่หมู่บ้านเป็นที่1ภารกิจควรมาก่อนพวกพ้องและอารมณ์เป็นสิ่งต้องห้ามในสนามรบซึ่งคุณค่าของนินจาก็ช่างขัดแย้งกับเป้าหมายของพวกเขาทั้งหมดไม่ว่าฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายธรรมะหรือว่าฝ่ายอธรรมก็ตามอารมณ์ก็เป็นตัวจุดประกายของพวกเขาทั้งนั้นฮาชิรามะไม่ต้องการเห็นครอบครัวของตนต้องสูญเสียไปอีกเขาจึงหยุดสงครามกับตระกูลอุจิฮะและก่อตั้งหมู่บ้านโคโนฮะขึ้นมาซึ่งต่อมาเขาก็ได้แจกจ่ายเหล่าสัตว์หางให้หมู่บ้านใหญ่ที่เป็นคู่แข่ง
งอีก4หมู่บ้านคุโมะซึนะอิวะและคิริเพราะต้องการให้แต่ละหมู่บ้านใหญ่มีตัวขานอำนาจกันและกันเพื่อที่ยุคแห่งความสงบนี้จะยังคงมีต่อถึงแม้จะแค่ชั่วคราวก็ตามด้วยความกระหายใคร่รู้ของโอโรจิมารุเขาจึงต้องการที่จะเรียนรู้วิชานินจาทั้งหมดในโลกแต่ด้วยร่างกายที่ไม่จีรังเขาจึงทำการทดลองที่ผิดมนุษยธรรมเพื่อที่ตนเองจะได้เป็นอมตะไม่ว่าจะเป็นการนำพรรคพวกนินจาไปทดลองเพื่อที่ตัวเขาจะสามารถสร้างวิชาที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนินจาได้นั่นคือคาถายาชีพอมตะหรือว่าการทดลองกับเซลล์ฮาชิรามะต่อเด็กจำนวน60คนภายใต้การสนับสนุนของชิมุระดันโซซึ่งผลลัพธ์ของการทดลองนี้คือเด็กที่โดนจับมาทดลองนั้นเสียชีวิต59คนและมีเด็กเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นผลสำเร็จการกระทำอันโหดร้ายเหล่านี้เขาทำไปก็เพื่อสนองความต้องการดั้งเดิมของตนทั้งนั้นนั่นคือความใคร่รู้ตัวอย่างที่ว่ามานี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นอะไรจะเป็นการตัดสินการกระทำของตัวละครในเมื่อทั้งฮาชิรามะและโอโรจิมารุเองก็ทำทุกๆอย่างไปเพื่อความต้องการของตนแม้ว่าการกระทำของทั้งคู่จะแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวแต่การกล่าวว่านินจาเป็นได้แค่เครื่องมือก็เป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้นอารมณ์ของมนุษย์เนี่ยแหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่ามนุษย์นั้นขับเคลื่อนด้วยอารมณ์เป็นสัดส่วนใหญ่ถ้าเป็นอารมณ์ด้านลบอย่างความเกลียดชังและความแค้นเป็นอารมณ์ที่รุนแรงมากแล้วก็ผสมกับความอคติของมนุษย์เข้าไปอีกมันก็ยิ่งขยายความรุนแรงนี้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งความโลภและความละโมบของแต่ละบุคคลแล้วก็จะเป็นในเรื่องของความแตกต่างทางสังคมการกดขี่ข่มเหงไม่ว่าทั้งในเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาหรือว่าความแตกต่างในตัวบุคคลอย่างเช่นนารูโตะที่มี9 หางอยู่ในร่างแล้วก็จะเป็นเรื่องของอำนาจและการเมืองผมมองว่ามันเกิดจากการที่สมมติมีเรื่องหนึ่งอุบัติขึ้นมาเนี่ยระหว่างคน2คนละกันหรือว่าสักกลุ่ม2กลุ่มแล้วไม่ได้คุยกันเรื่องเนี้ยมันก็จะตะเลิดไปเรื่อยๆไหลเบงเหมือนสโนว์บอลอ่ะไปเรื่อยๆคุยกันสิคุณคุยเราควรลดอีโก้ของตัวเองลงแล้วก็ลดอคติลงหันหน้ามาเปิดใจคุยกันเพราะว่ายิ่งเรามีปัญหาต่อกันและกันแล้วเราไม่ได้พูดคุยกันมันก็ความไม่เข้าใจกันก็ยังเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆถ้าให้พูดจริงๆแล้วความเกลียดชังมันไม่สามารถหยุดกันได้ง่ายๆด้วยความที่ว่ามันมีคนอยู่แค่2 กลุ่มคือคนที่ได้รับผลประโยชน์คนที่เสียผลประโยชน์เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นง่ายๆคือการที่มีเอมพัตตีจากทั้ง2 กลุ่มมันจะทำให้ทั้ง2 กลุ่มเข้าใจกันมากขึ้นและอาจจะลดทอนเรื่องความเกลียดชังได้นิดหน่อยก็ยังดีครับผม ด้วยเหตุนี้การเข้าใจถึงอารมณ์เข้าใจถึงเป้าหมายของผู้อื่นและเลือกที่จะรักและให้อภัยศัตรูอาจเป็นใบเบิกทางสู่ความสงบสุขที่แท้จริงในโลกนินจาก็เป็นได้ซึ่งตัวนารูโตะเองก็ยึดคตินี้เป็นหลักเพื่อต้องการที่จะเดินทางสู่เส้นทางที่ถูกต้องในศตวรรษที่13โทมัส สควีนัสนักบวชและนักปรัชญาชาวอิตาลีได้กล่าวไว้ว่าการรักศัตรูเป็นเสมือนพื้นฐานของศาสนาคริสต์คนเรานั้นรักพระเจ้าและเพื่อนของตนเป็นทุนเดิมใหญ่การรักศัตรูถือเป็นสิ่งที่เห็นว่าไม่สมควรการจะรักศัตรูได้นั้นเราต้องมองเขาในมุมมองใหม่ก่อนเขาพบเจออะไรมาเขาขัดแย้งกับเราได้อย่างไรและเพราะเขาขัดแย้งกับเราเขาถึงต้องเป็นศัตรูที่สมควรโดนรังเกียจและสมควรโดนกดขี่เลยหรือศัตรูนั้นขัดแย้งกับเราเพราะเขาเองก็เป็นมนุษย์ที่ได้รับเกียรติเหมือนเราพวกเขาเองก็มีความสามารถที่จะทำสิ่งที่มีคุณค่าได้มากเหมือนเช่นเราเพราะเหตุนี้เราควรที่จะรักเขาเหมือนที่เรารักเพื่อนรักคนสนิทคำกล่าวนี้สะท้อนต่อเรื่องราวและปรัชญาของนารูโตะอย่างมากการตัดวงจรแห่งความเจ็บปวดคือก้าวแรกแห่งการเดินทางไปสู่ความสงบสุขของประเทศการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่ชี้ชะตาโลกนินจาในมหาสงครามนินจาครั้งที่4ได้ผ่านพ้นไปแต่นารูโตะนั้นยังมีสิ่งที่ต้องสะสางอยู่สิ่งนั้นคือการนำเพื่อนของเขาซาสึเกะกลับมาที่หมู่บ้านแต่ผลลัพธ์นี้จะไม่เหมือนดังเช่นที่อาจารย์และบรรพบุรุษของเขาได้ทำพลาดไปซาสึเกะจะไม่กลายเป็นอาชญากรแบบโอโรจิมารุและซาสึเกะจะไม่ตายเหมือนมาดาระในการต่อสู้กับฮาชิรามะซึ่งการต่อสู้นี้เป็นเสมือนการชนกันระหว่างปรัชญาของ2 ฝั่งที่แตกต่างกันซาสึเกะเชื่อว่าโลกนี้สมควรที่จะต้องมีคน1 คนแบกรับความเจ็บปวดและความเกลียดชังนั้นไว้กับตัวโดยคนคนนั้นจะเป็นศัตรูกับคนทั้งโลกเพื่อที่คนทั้งโลกจะได้ร่วมมือกันหยุดความขัดแย้งที่คนคนนั้นก่อขึ้นส่วนนารูโตะเชื่อว่าการจะหยุดวงจรแห่งความเจ็บปวดได้นั้นคนทุกคนต้องแบกรับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและแก้ปัญหานั้นด้วยกันทำไมคนใดคนหนึ่งต้องยอมเป็นแพ้รับบาปในปัญหานั้นๆทั้งที่คนทุกคนก็มีส่วนผิดด้วยกันทั้งหมดถ้าเรายอมรับกันและกันเข้าใจปัญหาของอีกฝ่ายหนึ่งและช่วยกันแบกรับไว้มันจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าไม่ใช่หรือในการต่อสู้ครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงทั้งนารูโตะและซาสึเกะต่างบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่แต่ไม่มีใครตายในการต่อสู้นี้เลยและที่สำคัญที่สุดคือปรัชญาของนารูโตะชนะ
พวกเราเองแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในสภาพความเป็นอยู่ที่โหดร้ายเหมือนโลกนินจาเราอาจไม่ได้เป็นทหารเด็กหรือว่าต้องติดพันกับสงครามแต่พวกเราเองก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่เคยประสบปัญหาในชีวิตเลยปัญหาที่ว่าอาจมาในรูปแบบการเงินการงานหรือว่าความสัมพันธ์ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเรามองโลกของเราให้กว้างขึ้นกว่าชีวิตประจำวันอย่างสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนก็ยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องและความรุนแรงดูจะทวียิ่งขึ้นไปอีกแล้วไหนจะความเหลื่อมล้ำภายในประเทศของหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยที่นับวันก็ยิ่งจะสร้างระยะห่างระหว่างชนชั้นมากขึ้นคนรวยมีแต่จะรวยขึ้นส่วนคนจนมีแต่จะจนลงและปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนั่นคือภาวะโลกร้อนที่พวกเราก็พยายามแก้ปัญหากันอย่างสุดความสามารถถ้าให้พูดโดยรวมแล้วนั้นโลกของเราเองก็เต็มไปด้วยความทรมานแต่ดังเช่นการกระทำของซิซิฟัสในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้เรายังคงฝืนชะตากรรมอยู่ทุกวันเพราะพวกเรายังคงทำงานเดิมๆทุกวันเลิกงานช่วงเวลาเดิมๆทุกวันใช้ชีวิตแบบเดิมๆทุกวันเหมือนดังเช่นซิซิฟัสที่พยายามเข็นก้อนหินขึ้นไปที่ยอดภูเขาแต่หินก้อนนั้นก็หล่นลงมาที่จุดเดิมพวกคุณเลือกที่จะต่อสู้กับความผิดเพี้ยนเหล่านี้ด้วยการท้าทายกับชีวิตของตนเองวันนี้คุณถูกลูกค้าด่าขณะที่ทำงานแต่วันเดียวกันนี้เองแมวจรที่คุณมักให้อาหารไว้ในที่สุดมันก็ยอมให้คุณลูบหัวนะหรืออย่างวันนี้คุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แต่ในขณะเดียวกันลอตเตอรี่นั้นก็ตกลงไปในท่อระบายน้ำซะงั้นไม่ใช่ว่าสิ่งเหล่านี้เองก็ไร้เหตุผลเหมือนกันเหรอในเมื่อโลกนี้มันไม่มีเหตุผลเราก็ใช้ชีวิตอย่างไม่มีเหตุผลไปเลยดีไหมในเมื่อโลกนี้ไม่สิจักรวาลนี้มันโหดร้ายเราก็สู้กับความโหดร้ายนี้โดยการเป็นคนที่ใจดีมากขึ้นเป็นตัวเองยิ่งขึ้นและเมื่อเรายอมรับในความไร้เหตุผลของชีวิตได้เราก็จะค้นพบอิสรภาพภายในจิตใจของเราและด้วยเหตุนี้ผมถึงรักนารูโตะครับ